นี่คือท่อนเด็ดท่อนจำจากบทเพลงที่มีชื่อว่ากอดฉันก่อนลาซึ่งเป็นเพลงสร้างชื่อและแจ้งเกิดให้กับธิดาดวงดาวนักร้องสาวอีกคนหนึ่งในวงการเพลงนะครับนับว่าเป็นบทเพลงที่ไพเราะอมตะและเป็นอีกหนึ่งเพลงที่นักร้องประกวดนิยมนำไปเป็นเพลงโชว์ศักยภาพในการร้องและใส่อารมณ์เพลงเพื่อทำคะแนนเพลงกอดฉันก่อนลาถือเป็นผลงานชิ้นโบแดงที่ตอกย้ำฝีมือและเสริมชื่อเสียงด้านการแต่งเพลงของครูสมหวังช่วงโชติผู้ประพันธ์เพลงนี้ครูสมหวังช่วงโชติเคยแจ้งเกิดมาแล้วจากการแต่งเพลงที่มีชื่อว่าบทเรียนราคาแพงให้พุ่มพวงดวงจันทร์ขับร้องจนเพลงนี้โด่งดังและขึ้นหิ้งเข้าไปอยู่ในใจของใครหลายคนจากคำร้องที่กินใจบาดซวงเช่นท่อนที่ร้องว่าแม้ความสาวสดเพลิดพริ้งที่หญิงห่วงหวงก็ถูกเธอลวงหลอกทำลายแต่ยิ่งให้เธอรักที่พึงจะได้แทบไม่มีแค่ตัวอย่างผลงาน2เพลงของครูสมหวังช่วงโชติก็เด็ดดวงประทับใจคอเพลงมากแล้วนะครับยังมีผลงานเด่นๆอื่นๆของท่านอีกเช่นเพลงที่มีชื่อว่ารักเธอทุกพศเพลงนี้ขับร้องต้นฉบับโดยมัณฑนาสุขประเสริฐและนำมาขับร้องใหม่อีกครั้งโดยวิรดาวงเทวันอาสยามเป็นอีกเพลงหนึ่งที่อมตะและคลาสสิกที่นักร้องประกวดนิยมนำมาร้องโชว์บนเวทีและอีกเพลงหนึ่งที่ครูสมหวังช่วงโชติแต่งขึ้นมาและช่วยส่งเสริมให้นักร้องคนหนึ่งมีชื่อเสียงโดดเด่นขึ้นมานั่นก็คือเพลงมีเมียแล้วไม่เอาขับร้องโดยดาวมยุรีจะเห็นว่าเพลงแต่ละเพลงที่ท่านแต่งไม่ธรรมดาเลยนะครับขอยกมาแต่เพียงเท่านี้พอให้เห็นภาพและรู้จักว่าท่านเป็นใครมีคุณูปการต่อวงการเพลงลูกทุ่งอย่างไรบ้างสำหรับประวัติที่มาที่ไปของครูสมหวังช่วงโชติมีดังนี้ครับสมหวังช่วงโชติคือชื่อจริงนามสกุลจริงเกิดที่ตำบลหัวเรืออำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีบิดาชื่อนายทองดีช่วงโชติมารดาชื่อนางลุนช่วงโชติมีพี่น้องทั้งหมด6คนเป็นชาย4หญิง2โดยท่านเป็นลูกชายคนโตครอบครัวมีอาชีพทำนาท่านจบการศึกษาบัณฑิตประสานมิตรชอบร้องเพลงมาตั้งแต่เด็กพกพาความฝันอยากเป็นนักร้องตลอดติดตัวไปด้วยเสมอแต่ดูเหมือนจะไม่มีโชคด้านนี้สุดท้ายจึงหันมาเอาดีทางด้านการแต่งเพลงแทนโดยมีผู้ที่ชักนำชี้แนะเข้าสู่วงการคือครูร้อยแก้วรักไทยและครูอสิสถาพรเพลงแรกที่ครูสมหวังช่วงโชติแต่งแล้วได้รับการบันทึกแผ่นเสียงเป็นเพลงเด็กชุดเที่ยวเขาดินจากนั้นท่านก็ได้แต่งเพลงออกมามากมายเช่นเพลงลูกสาวพ่อขุนร้องโดยอานัทพุทธมาศเพลงเด็กชาร์ตวงอินโทรดักชั่นเพลงบทเรียนราคาแพงพุ่มพวงดวงจันทร์ซึ่งถือเป็นเพลงแช่งเกิดและเป็นเพลงนำร่องให้ได้มีโอกาสแต่งเพลงดีๆออกมามากมายเพลงกอดฉันก่อนลาที่ดาวดวงดาวและเพลงเมียปลายแถวขับร้องโดยสาวพึ่งอรชรเพลงมีเมียแล้วไม่เอาดาวมยุรีเป็นต้นเพลงกอดฉันก่อนลาทำให้ที่ดาวดวงดาวแจ้งเกิดเป็นเพลงประจำตัวของเธอและยังทำให้ธิดาดวงดาวได้รับรางวัลขับร้องดีเด่นอีกด้วยรวมผลงานเพลงทั้งหมดที่ครูสมหวังช่วงโชติประพันธ์ไว้กว่า 4-500 เพลงโดยทั่วไปท่านค่อนข้างอยู่เงียบๆไม่ค่อยเป็นข่าวสาธารณชนและแฟนเพลงจึงไม่ค่อยได้รับทราบความเคลื่อนไหวของท่านมากนักแม้กระทั่งช่วงสุดท้ายของชีวิตท่านก็ไม่ได้เป็นข่าวทีวีหรือปรากฏในหนังสือพิมพ์ฉบับดังๆมีเพียงเป็นข่าวใน Facebook และคอลัมน์เล็กๆดังนี้เมื่อวันที่19พฤษภาคมปี2560มีโพสต์ไว้อาลัยและแสดงความเสียใจว่าเป็นข่าวความสูญเสียบุคคลผู้อยู่เบื้องหลังวงการเพลงลูกทุ่งเช่นบทเรียนราคาแพงพุ่มพวงดวงจันทร์กอดฉันก่อนลาที่ดาวดวงดาวได้เสียชีวิตลงอย่างสงบเมื่อรุ่งเช้าวันพฤหัสบดีที่19พฤษภาคมปี2560เวลาตี 5:56 นาทีที่โรงพยาบาลอำนาจเจริญซึ่งเป็นบ้านเกิดสิริอายุได้68ปีโดยมีกำหนดสวดอภิธรรมในวันที่ 19-21 พฤษภาคมปี 2560และกำหนดชาปนกิจในวันที่ 22 พฤษภาคมปี 2560 ณวัดบ้านหัวเรือตำบลหัวเรืออำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีนับเป็นการสูญเสียครั้งใหญ่ของวงการลูกทุ่งอีกครั้งและทั้งหมดนี้ก็คือข้อมูลของครูสมหวังช่วงโชติเท่าที่เราจะสืบค้นและเก็บร้อยมาเพื่อเป็นเกียรติและบันทึกเป็นตำนานลูกทุ่งให้คนรุ่นหลังได้รับทราบและรำลึกนึกถึง